หลังจากที่เมื่อวันเสาร์นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลแถลงข่าวว่าอิสราเอลยุติการเจรจาพักรบครั้งล่าสุดกับฮามาสที่อียิปต์แล้วหลังจากถูกสหรัฐร้องขอให้ส่งตัวแทนไปเจรจาที่ไคโรรวมทั้งอียิปต์และกาตาร์อย่างไรก็ตามเนทันยาฮูกล่าวว่าการเจรจารอบแรกไปไม่ถึงไหนไม่มีความคืบหน้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและว่าข้อเรียกร้องและเงื่อนไขของฮามาสเป็นเรื่องเพ้อเจ้อดังนั้นอิสราเอลจะไม่ส่งตัวแทนกลับไปเจรจาต่อเนทันยาฮูยังประกาศกล้าวว่ารัฐบาลอิสราเอลภายใต้การนำของเขาจะไม่ยอมถูกกดดันจากนานาชาติให้ยอมรับรัฐปาเลสไตน์โดยให้เหตุผลว่าเป็นการตบรางวัลให้กลุ่มก่อการร้ายและว่าข้อตกลงเรื่องรัฐปาเลสไตน์จะมีขึ้นได้ต้องผ่านการเจรจาโดยตรงระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เท่านั้นและจะต้องไม่มีเงื่อนไขขณะที่นายอิสมาอิล ฮานิเยผู้นำกลุ่มฮามาสก็ออกแถลงการกล่าวโทษอิสราเอลว่าไม่มีความคืบหน้าในการผลักดันการเจรจาหยุดยิงพร้อมยืนยันว่าฮามาสจะไม่ยอมรับเงื่อนไขใดๆที่น้อยไปกว่าการหยุดยิงถาวรในกาซาอิสราเอลต้องถอนทหารออกจากกาซายุติการปิดล้อมกาซาและปล่อยนักโทษปาเลสไตน์ออกจากเรือนจำอิสราเอลและล่าสุดเนทันยาฮูก็ประกาศจะเดินหน้าส่งทหารเข้าสู่ราฟาต่อโดยไม่สนใจว่าจะบรรลุหรือไม่บรรลุข้อตกลงหยุดยิงหรือไม่ทั้งนี้คาดว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะเปิดให้มีการลงมติหยุดยิงในกาซาโดยทันทีในวันอังคารหน้านี้ภายใต้การเสนอของแอลจีเรียซึ่งก็คาดว่าสหรัฐจะใช้สิทธิวีโต้อีกครั้งทั้งนี้ BBC รายงานว่านายเบนนี่แกนส์รัฐมนตรีในครม.ฉุกเฉินและอดีตรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลออกมากล่าวเมื่อวานนี้ว่าฮามาสจะต้องส่งคืนตัวประกันทั้งหมดที่จับไปจากอิสราเอลในวันที่ 7 ตุลาคมเมื่อปีที่แล้วภายในวันที่ 10 มีนาคมซึ่งเป็นวันแรกของเทศกาลรอมฎอนไม่ฉะนั้นอิสราเอลจะส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าสู่เมืองราฟาทันทีรวมทั้งจะเปิดปฏิบัติการโจมตีพร้อมกันทั่วฉนวนกาซาแกนส์ประกาศว่านานาชาติและฮามาสต้องรับรู้ว่าหากตัวประกันซึ่งคาดว่ายังมีเหลืออยู่ราว130 คนในกาซายังไม่ได้กลับบ้านเพื่อร่วมฉลองเทศกาลถือศีลอดอิสราเอลจะเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินในราฟาอย่างแน่นอนพร้อมกล่าวเสริมว่าอิสราเอลจะประสานกับสหรัฐและอียิปต์ในปฏิบัติการอพยพชาวปาเลสไตน์ในราฟาเพื่อลดการสูญเสียให้ได้มากที่สุดทั้งนี้อียิปต์กำลังเร่งสร้างอาคารผู้ลี้ภัยชั่วคราวพร้อมกำแพงที่แน่นหนาบริเวณพรมแดนอียิปต์ติดกับราฟาท่ามกลางการคาดการณ์ว่าชาวปาเลสไตน์บางส่วนอาจอพยพหนีการสู้รบในกาซาข้ามไปอยู่ที่พรมแดนฝั่งอียิปต์อย่างไรก็ตามอิสราเอลยังไม่ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับแผนอพยพซึ่งล่าสุดชาวปาเลสไตน์บางส่วนที่ราฟาเริ่มอพยพไปทางตะวันตกมุ่งสู่ชายฝั่งแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงปักหลักที่ราฟาเพราะไม่แน่ใจในสถานการณ์อิสราเอลประกาศจะกวาดล้างนักรบฮามาสในราฟาให้หมดสิ้นโดยไม่หวั่นต่อแรงกดดันจากนานาชาติที่เรียกร้องให้ละเว้นปฏิบัติการภาคพื้นดินในราฟาเนื่องจากเป็นศูนย์หลบภัยแห่งสุดท้ายในกาซาและมีพลเรือนปาเลสไตน์อาศัยแน่นหนากว่า1,500,000 คนโดยอียิปต์วิตกว่าชาวปาเลสไตน์จะทะลักข้ามฝั่งไปยังอียิปต์ขณะที่ซาอุดิอาระเบียลั่นจะตอบโต้อย่างรุนแรงหากอิสราเอลโจมตีราฟาล่าสุดเกิดเหตุประท้วงในกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลกลุ่มญาติตัวประกันชาวยิวจวกเนทันยาฮูที่ไม่สามารถหาทางออกเรื่องการปล่อยตัวประกันเนื่องจากใช้แต่ยุทธวิธีทางทหารเท่านั้นโดยไม่ยอมเจรจาทำให้ตัวประกันตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะตายด้วยการทิ้งระเบิดของกองทัพอิสราเอลเสียเองเบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลปฏิเสธแนวคิดที่จะจัดการเลือกตั้งก่อนกำหนดแม้กำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆล่าสุดผู้ชุมนุมชาวอิสราเอลหลายพันคนรวมตัวในเทลอาวิฟประท้วงต่อต้านรัฐบาลในกรุงเทลอาวิฟประชาชนหลายพันคนรวมตัวกันบนท้องถนนเมื่อวันเสาร์ต่อต้านเนทันยาฮูกล่าวหารัฐบาลกำลังทอดทิ้งตัวประกันและเรียกร้องให้ยุบสภาจัดการเลือกตั้งใหม่ทันทีซึ่งตามกำหนดเดิมจะมีขึ้นในปี 2026 คะแนนนิยมของเนทันยาฮูดำดิ่งลงอย่างหนักจากผลสำรวจความคิดเห็นต่างๆนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์กลุ่มนักรบฮามาสบุกจู่โจมเล่นงานอิสราเอลอย่างไม่ทันตั้งตัวเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมโหมกระพือสงครามทำลายล้างในกาซาผู้ประท้วงรายหนึ่งกล่าวกับผู้สื่อข่าวขณะโบกธงชาติอิสราเอลว่าต้นอยากบอกกับรัฐบาลเวลาของคุณหมดแล้วคุณทำลายทุกๆอย่างที่คุณสามารถทำลายได้ไปหมดแล้วตอนนี้เป็นเวลาของประชาชนที่จะทำสิ่งต่างๆให้ถูกต้องเพราะสิ่งเลวร้ายทั้งหมดทั้งมวลคุณได้ทำไปหมดแล้ว